วันนี้เราอยู่กันที่ห้องแลบที่โรงงานครับวันนี้อิงมาเตรียมตัวอย่างกันแดดกันน้ำตัวใหม่ของอิงกุฮัลโหลสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณอิงขอเข้าไปข้างในได้ไหมคะได้เลยเข้ามาเลยวันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะคุณอิงวันนี้เราอยู่กันที่ห้องแลบที่โรงงานครับวันนี้อิงมาเตรียมตัวอย่างกันแดดกันน้ำตัวใหม่ของอิงกุพอดีเลยครับโอเควันนี้ขอตามไปดูด้วยได้ไหมคะคุณอิงได้เลยมาสิอิงกำลังจะเริ่มเตรียมเคมีพอดีเลยวันนี้ค่ะมีคำถามความเชื่อความเข้าใจผิดที่คนดูถามมาขอเอามาถามคุณอิงได้ไหมคะเกี่ยวกับเรื่องกันแดดค่ะได้ถ้างั้นเดี๋ยวอิงจะเตรียมเคมีกันแดดก่อนละกันแล้วเราก็ตอบคำถามไปด้วยเนาะงั้นขอยิงคำถามแรกเลยได้ไหมคะได้มาอยู่ในห้องแบบนี้ค่ะในแลบในบ้านเราต้องทากันแดดไหมคะกระจกต้องเล่าอย่างนี้ว่ามันกัน UVB หรือว่าแสงที่ทำให้เกิดผิวไหม้ได้ประมาณ 95% ซึ่งเยอะมากแต่ว่ามันกัน UVA หรือว่าแสงที่ทำให้เกิดแบบมะเร็งผิวหนังได้ไม่เยอะนะครับประมาณ 50% เท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยู่ในห้องที่มีกระจกก็ควรจะทากันแดดนะครับนอกจากถ้ากระจกคุณมีฟิล์มซึ่งอาจจะกันได้ประมาณ 99% ของทั้ง UVA กับ UVB ก็อาจจะไม่ได้ต้องหมั่นทากันแดดขนาดนั้นนะครับในวันหนึ่งค่ะเราต้องทากันแดดซ้ำไหมคะคือมันก็มีวิจัยอยู่นะจากนักวิจัยศิริราชมหิดลแล้วก็จุฬาทำร่วมกันนะครับเขาบอกว่าจริงๆถ้าเกิดเราอยู่ในออฟฟิศนะค่า SPF จะลดลงประมาณ 16% หลังจาก2ชั่วโมงประมาณ20กว่า%หลังจาก3ชั่วโมงนะครับแล้วก็ 30% หลังจากประมาณ8ชั่วโมงเพราะฉะนั้นตัวเลขมันก็ไม่ได้สูงมากนะครับถ้าเกิดคุณนั่งอยู่ในห้องทั้งวันเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ต้องหมั่น reapply กันแดดขนาดนั้นนะครับทากันแดดเยอะๆแล้ววิตามินดีในร่างกายค่ะจะตกลงไหมคะคุณอิง recommended dietary allowance หรือว่าจำนวนวิตามินดีที่คนเราต้องได้ใน1วันเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ600 IU นะครับซึ่งถ้าเกิดเราอยู่ในแดดแค่ประมาณ10-15 นาทีมันก็คือได้ครบแล้วนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่เราทากันแดดเนี่ยนะกันแดดค่า SPF มันก็ไม่ได้กันแดดได้ 100% อยู่แล้วนะครับ SPF 50 ก็กันได้แค่ 97-98% เท่านั้นแล้วก็อีกอย่างคือไม่มีใครทากันแดดแบบทั้งร่างกายอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นยังไงถึงเราจะหมั่นทากันแดดแค่ไหนเนี่ยเราก็น่าจะได้วิตามินดีครบที่เราควรจะได้อยู่แล้วนะครับขอตามไปข้างหลังด้วยได้ไหมคะได้เลยมาถือของไปด้วยตอบคำถามไปด้วยได้เนาะคุณอิงได้ครับ multitask สุดๆวันนี้โอเคค่ะคำถามต่อไปคนผิวสีเข้มมีเมลานินเยอะเลยไม่ต้องใช้กันแดดจริงไหมคะไม่จริงทุกคนต้องใช้กันแดดหมดคือมนุษย์เราเนี่ยมีสีผิวแบ่งออกได้เป็น6สีนะครับหรือว่าที่เราเรียกว่า Fitzpatrick Scale ผิวสีที่อ่อนที่สุดนะครับ Fitzpatrick 1 เนี่ยมี SPF จากเมลานินอยู่แค่ประมาณ 1-2 เท่านั้นนะครับแล้วก็คนที่แบบผิวสีเข้มที่สุด Fitzpatrick 6 เนี่ยเขาผิวเข้มมากเขาเมลานินเยอะมากวิจัยก็ชี้ว่าเขาก็ยังมี SPF ธรรมชาติจากเมลานินพวกนี้แค่ประมาณ15เท่านั้นนะครับก็คือไม่เยอะเลยเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะสีผิวเข้มสีผิวอ่อนเนี่ยก็ต้องทากันแดดนะครับโอเคค่ะตอนนี้กำลังชั่งส่วนผสมอยู่เลยเพราะฉะนั้นอยากถามคำถามข้อนี้ข้อต่อไปเลยค่ะถ้าไม่อยากหน้าวอกหน้าลอยต้องระวังส่วนผสมตัวไหนคะคุณอิง Mineral Sunscreen อย่างเช่น Zinc Oxide กับ Titanium Dioxide เนี่ยเป็นตัวที่ทำให้เกิดความขาวมากๆเพราะมันทำมาจากแร่แล้วก็พวก Filter Generation ใหม่บางตัวที่เป็น Hybrid Filter อย่างเช่น Tinosorb M Tinosorb A2B พวกนี้ก็สามารถทำให้เกิดความขาววอกได้เช่นกันนะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือพวกสารทำเนื้อต่างๆอาจจะเป็นพวกซิลิก้าหรือว่าเพอร์ไลท์เนี่ยก็ทำให้เกิดความขาวได้เช่นกันนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับสูตรแล้วก็เปอร์เซ็นต์ที่ใส่ด้วยนะครับไม่สามารถแบบชี้หลักกรอกได้แล้วก็บอกว่าเฮ้ยมันจะขาววอกเป็นไปไม่ได้นะครับต้องดูที่สูตรโดยรวมแล้ววันนี้ที่หยิบมามีไหมคะอันนี้ไงซิลิก้าบวกกับไทเทเนียมไดออกไซด์นะครับ Parcel TX ตัวนี้ก็สามารถทำให้เกิดความขาววอกได้แต่ว่าเราจะไม่ใส่เยอะนะครับเราใส่นิดเดียวตอนนี้ค่ะบริษัทโฆษณาของกันแดดจะบอกว่าต้องทา1/4 ช้อนชาเพราะว่าเขาอยากให้กันแดดเราหมดเร็วๆจะได้อุดหนุนเขาเร็วๆจริงไหมคะ ไม่จริงทุกคนคือเข้าใจแหละว่าปริมาณมันเยอะแต่ว่าต้องเข้าใจด้วยว่าเวลาที่เราผลิตกันแดดเนี่ยเราทดสอบหรือว่าเราได้ค่า SPF กับ PA มาโดยการที่เราใช้ปริมาณกันแดด2 มิลลิกรัมต่อตารางเซนคูณกับ
ค่าเฉลี่ยใบหน้ามนุษย์ก็คือ600 ตารางเซนนะครับออกมาเป็น 1,200 มิลลิกรัมหรือว่า1/4 ช้อนชาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณใช้ไม่ถึงปริมาณนั้นสำหรับหน้าเนี่ยคุณก็จะได้ค่า SPF ไม่ถึงที่เราเขียนไว้หน้ากล่องนะครับคุณอิงวัดปริมาณแบบว่าพื้นที่หน้ายังไงนะคะตอนนั้นมันสามารถวัดได้เราใช้เทปวัดหน้าเลยแล้วก็เอาเทปแปะลงไปบนตารางก็เลยใช้กันแดดไม่ถึง1/4 ช้อนชาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครยังไม่เคยวัดหน้าตัวเองก็ให้ใช้เยอะไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเหลือดีกว่าขาดนะครับโอเคค่ะพูดถึงปริมาณไปแล้วต่อไปวิธีการทาตอนนี้เป็นประเด็นถกเถียงกันค่ะว่าเราถูกันแดดแบบวนไปวนมาถูวนๆได้ไหมคะคุณอิงเดี๋ยวอีกแป๊บนึงก็ได้ครับกันแดดจะถูยังไงก็ได้ขอให้ออกมาจากหลอดอยู่บนหน้าเราก็พอแล้วนะครับแต่ว่าเวลาที่กันแดดมันเริ่มซึมเนี่ยให้หยุดถูเพราะว่าจุดประสงค์ของกันแดดก็คือการสร้างฟิล์มบนผิวใช่ไหมถ้าเกิดเราถูตอนมันเริ่มซึมแล้วเนี่ยมันก็จะทำลายฟิล์มทำให้มันไม่สามารถกันแดดได้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปหยิบเคมีเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับหยิบเคมีเพิ่มใช่ไหมคะคุณอิงเพราะฉะนั้นอยากถามส่วนผสมตัวนี้เลยว่ามันมีตัวไหนไหมที่ทำให้เสื้อเหลืองตัวไหนที่ทำให้เสื้อเหลืองหรออยู่ตรงนี้หรือเปล่านะ เสื้อเหลืองที่สุดเลยนะคือเอโวเบนโซนมันเป็นตัวที่ใส่มาเยอะมากในพวกกันแดดบอดี้เพราะว่ามันกัน UVA ได้ดีมากแล้วมันราคาดีนะครับเป็นฟิลเตอร์เจเนอเรชันเก่าก็เลยเป็นตัวที่มีปัญหามากเพราะว่าหลายๆคนที่ใช้กันแดดบอดี้เนี่ยมันก็จะเลอะเสื้อหรือว่าเปื้อนเสื้อได้ง่ายนะครับเทคนิคก็คืออย่าเพิ่งซักผ้านะครับบีบมะนาวลงไปหรือว่าซิตริกแอซิดลงไปก่อนนะครับทิ้งเอาไว้ข้ามคืนตอนเช้าเนี่ยตื่นมาให้ซักด้วยน้ำเย็นนะครับอย่าซักด้วยน้ำร้อนเพราะว่าบ้านเราเนี่ยน้ำร้อนมีแร่เยอะนะครับพอมีแร่เยอะเนี่ยมันก็จะเกิดปฏิกิริยากับตัวเอโวเบนโซนทำให้เสื้อเหลืองกว่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าซักด้วยน้ำร้อนนะคะทากันแดดเยอะๆมันทำให้เป็นมะเร็งผิวหนังจริงไหมคะคุณอิงไม่จริงครับเป็นความกลัวที่แบบเฟียร์มองเกอร์จากพวกแบรนด์ Clean Beauty สุดๆยังไม่มีการวิจัยชี้ว่าการทากันแดดทำให้เกิดมะเร็งนะครับแต่ที่แน่ๆคือการไม่ทากันแดดทำให้เกิดมะเร็งอันนี้เรารู้กันเป็นแฟกต์นะครับเพราะว่ามะเร็งผิวหนังเกิดจากแสง UV คุณอิงคะตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้วคะตอนนี้ถึงขั้นตอนที่น่าตื่นเต้นที่สุดเลยนะครับก็คือขั้นตอนที่เราจะมาโฮโมกันแดดกันก็คือเราเตรียมเคมีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมีฝั่งที่เป็นน้ำมันหรือฝั่งที่เป็นฟิลเตอร์กันแดดแล้วก็ฝั่งที่เป็นน้ำเดี๋ยวเราจะมาฮีทนะครับแล้วก็ผสมมันเข้าด้วยกันขึ้นมาเป็นเนื้อครีมกันแดดของเรานะครับโอเคได้เลยค่ะขอยิงคำถามถัดไปเลยนะคะคุณอิงกันแดดแบบฟิสิกอลทำงานโดยสะท้อนแสงแดดและไม่ดูดซึมเข้าร่างกายใช่ไหมคะไม่จริงกันแดดแบบเคมีคอลหรือว่ากันแดดแบบฟิสิกอลเนี่ยจริงๆแล้วมันทำงานเหมือนกันเลยนะครับฟิสิกอลหลายๆคนจะชอบคิดว่ามันทำงานโดยการสะท้อนแสงออกใช่ไหมแต่จริงๆแล้วมันสะท้อนแสงออกแค่ประมาณ 4-5% เท่านั้นนะครับที่เหลือทำงานโดยการดูดซับพลังงานแล้วก็แปลงเป็นพลังงานฮีทนะครับเหมือนกับกันแดดแบบ chemical date เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยการบอกว่ากันแดดแบบ mineral หรือ physical เนี่ยไม่ซึมเข้าผิวไม่จริงนะครับมันซึมเข้าผิวเหมือนกับกันแดด chemical ถ้ากันแดดทับกันหลายๆตัวจะท็อปอัพค่า SPF ใช่ไหมคะ50-50บวกเป็น100เลยแบบนี้ใช่ไหมคะไม่จริงครับกันแดดเนี่ยเราไม่สามารถคิดแบบนั้นได้1+1ไม่ได้เท่ากับ2จริงๆแล้ว1+1อาจจะเท่ากับ0ก็ได้นะครับเพราะว่าฟิลเตอร์บางตัวเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าจะทำงานด้วยกันได้ดีอย่างเช่นสมมติว่ากันแดดอันแรกเนี่ยมีเอโวเบนโซนกันแดดอันที่2มีซิงค์หรือว่าไทเทเนียมไดออกไซด์นะครับ2ตัวเนี้ยเรารู้กันดีว่ามันไม่ถูกกันเพราะฉะนั้นไม่สามารถเลเยอร์เพราะฉะนั้นค่า SPF มันจะตกลงนะครับก็เลยไม่อยากจะให้เลเยอร์กันแดดให้ทาแค่ตัวเดียวแต่ว่าทาในปริมาณที่ถึงก็เพียงพอแล้วนะครับคำถามต่อไปค่ะเราต้องทามอยเจอร์ก่อนลงกันแดดทุกครั้งเลยหรือเปล่าคะคุณอิงแป๊บนึงนะทุกคนใช้สมาธิก่อนตอนนี้ยากใช่ไหมคะขั้นตอนนี้เราจะต้องเทฝั่งที่เป็นน้ำมันลงไปในฝั่งที่เป็นน้ำนะครับทุกคนต้องทามอยเจอร์ก่อนกันแดดไหมใช่ไหมคือถ้าคุณมีผิวแห้งก็ทาได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนผิวมันอยู่แล้วโอ้โหลงมอยเจอร์แล้วเสร็จก็ต้องลงกันแดดมันอาจจะมันเยิ้มได้ส่วนว่ากันแดดเราก็มีส่วนที่เป็นน้ำมันอยู่แล้วนะครับทุกคนเนี่ยมีพวกส่วนผสม emollient occlusive humectant ครบอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้ต้องใช้ moisturizer ก่อนทากันแดดลงแค่กันแดดเลยก็มีสารบำรุงสารเพิ่มความชุ่มชื้นสารกักเก็บน้ำไว้ครบแล้วนะครับอันนี้เรียกว่าเครื่องอะไรคะคุณอิงอันนี้เรียกว่าเครื่องโฮโมแบบไซส์เล็กนะคะเพราะว่าวันนี้เราทำงานกันอยู่ใน lab เฉยๆซึ่งเวลาที่เราผลิตใน lab หรือว่าในโรงงานจริงเนี่ยชั้นล่างนะครับมันก็จะเป็นเครื่องโฮโมแบบถังไซส์ใหญ่มากๆเลยนะครับโอเคค่ะข้อต่อไปค่ะคุณอิงพอเห็นเครื่องนี้แล้วก็นึกถึงเครื่องคอมพิวเตอร์ที่บ้านโทรทัศน์ที่บ้านโทรศัพท์ที่บ้านแสงสีฟ้าจากอุปกรณ์พวกนี้ค่ะทำร้ายผิวเราไหมคะแ
แสงสีฟ้าเดียวที่ทำร้ายผิวเราคือแสงสีฟ้าจากพระอาทิตย์นะครับงานวิจัยชี้ว่าถ้าเกิดเราอยู่กลางแดดเลย1.5 ถึง 2.5 ชั่วโมงเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเกิดจุดด่างดำที่แย่ลงนะครับแต่ว่าแค่ในคนที่มีผิวสีเข้มเท่านั้นนะคนสีผิวอ่อนไม่เป็นนะครับซึ่งเวลาที่เรามาดูพลังงานตรงนั้นนะของพระอาทิตย์1.5 ถึง 4.5 ชั่วโมงนะเทียบกับพลังงานจากหน้าจอนะครับหน้าคุณต้องใกล้จอทีวีที่ใหญ่มากๆเลยหลายพันชั่วโมงเลยนะครับกว่าจะได้พลังงานเดียวกับถ้าเกิดคุณอยู่ในแดด 1.5 ถึง 2.5 ชั่วโมงนะครับถามกันเข้ามาเยอะมากค่ะคุณอิงคำถามนี้อาหารเสริมช่วยป้องกันแดดได้จริงไหมคะมันมีตัวหนึ่งที่อิงคิดว่าน่าสนใจก็คือของ Helio Care นะครับเป็นเจ้าแรกเลยที่เขาวิจัยวิตามินที่ช่วยปกป้องผิวจากความเสียหายของแสง UV ได้นะครับเขาใช้สารสกัดจากใบเฟิร์น Polypodium leucotomus นะครับซึ่งตัวนั้นวิจัยบอกว่ากันได้ SPF ประมาณ 5-7 คือไม่เยอะแหละก็คือเป็นอะไรที่กินเพื่อเสริมตอนนี้ก็โฮโมเรียบร้อยนะครับเห็นเลยว่าเนื้อครีมมันเริ่มก่อตัวขึ้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวเรารอให้มันเซ็ตตัวแล้วก็อุณหภูมิดรอปลงมาอีกแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปนั่งตอบคำถามกันที่โต๊ะดีไหมตอนนี้เทน้ำใส่กะละมังนี่คือขั้นตอนไหนคะอันนี้คือขั้นตอนคูลิ่งครับเราเป็นน้ำเย็นข้างล่างแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาค่อยๆคนกันแดดให้อุณหภูมิมันลดลงเรื่อยๆนะครับสปอยได้ไหมคะว่าอันเนี้ยกำลังทำกันแดดอะไรอยู่ได้สิอันนี้เป็นสูตรที่ตื่นเต้นมากนะครับคือต้องบอกว่าเป็นกันแดดกันน้ำสูตรแก้ตัวของอิงนะครับเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเราก็ได้รับฟีดแบ็กมาจากทุกคนว่าอยากให้กันแดดกันน้ำมันซึมเร็วกว่านี้อีกนะครับมันไม่ทันใจวัยรุ่นใจร้อนนะครับเราก็เลยทำสูตรนี้ขึ้นมาใหม่เลยนะครับเป็นสูตรกันน้ำที่จึ้งกว่าเดิมแล้วก็อิงบอกเลยว่าเนื้อเซ็ตตัวแบบเร็วขึ้นดีขึ้นนะครับเหมาะกับคนที่เหงื่อออกคนที่ผิวมันแล้วก็คนที่ทำกิจกรรมที่เปียกน้ำมากขึ้นคือเนื้อของน้องเนี่ยเป็นโลชั่นที่มันอาจจะดูทึบตอนแรกนะแต่ว่าภายในไม่กี่วิเนี่ยน้องซึมหายไปกับผิวเลยและประมาณไม่ถึง1 นาทีเนี่ยมันให้ความรู้สึกกึ่งแมตต์นะครับซึ่งเราทำสิ่งนี้ได้เนี่ยโดยไม่ได้ใส่แอลกอฮอล์ขนาดโมเลกุลเล็กที่หลายๆคนเนี่ยทาแล้วแสบตาหรือว่าระคายเคืองมาเลยแต่ว่าอิงใส่ส่วนผสมของซิลิก้าช่วยซับความมันแบบอ่อนโยนมาให้แทนนะครับที่สำคัญเนี่ยก็คือไม่ทิ้งความขาววอกเอาไว้เลยด้วยคุณอิงคะแล้วอันเนี้ยมันจะมันไหมเพราะว่ามันกันน้ำแล้วก็ SPF ค่อนข้างสูงอยู่เดี๋ยวเรามาใช้เครื่อง Sebometer วัดให้ดูเลยนะครับเห็นได้เลยว่าหลังใช้เนี่ยอาสาสมัครมีความมันผิวที่ลดลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนผิวแห้งก็ใช้ได้เพราะมันไม่ได้แมตต์แบบทำให้ผิวแห้งแตกแล้วก็คนผิวมันอิงว่าก็น่าจะเลิฟสุดๆเลยนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ทำให้ผิวมันเยิ้มคืออิงว่ามันเป็นกันแดดที่ใช้ง่ายสบายผิวนะครับแล้วก็กันน้ำได้ดีมากคือไม่ว่าคุณจะทำกีฬาแบบเอ็กซ์ตรีมหรือว่าคุณจะใช้เป็น everyday ก็ใช้ได้ทั้งคู่เลยนะครับเพราะว่ามันกันได้ดีมากแต่ว่าก็บางเบาพอที่จะใช้ได้ทุกวันเลยนะครับน้องกันน้ำได้ดีจริงไหมคะคือสูตรปีที่แล้วถ้าทุกคนจำได้นะอิงบอกตรงๆเลยใช่ไหมว่ามันไม่ได้กันน้ำแบบจึ้งมากถ้าคุณทำ extreme sport เนี่ยก็ให้ไปซื้อของเจ้าอื่นนะครับแต่ปีนี้ขอแก้ตัวทำสูตรที่เป็นการกันน้ำแบบสูงที่สุดมาให้นะครับ very water resistant หรือว่ากันได้80 นาทีนะครับแล้วก็เราทดสอบควบคู่กับมหาลัยมหิดลนะครับทำการทดสอบแบบทาแล้วก็ลงน้ำ20 นาทีขึ้นมาทาอีกทีลงน้ำอีก20 นาทีนะครับทำแบบนี้ทั้งหมด4 ครั้งเพื่อให้ได้มั่นใจว่ามันกันน้ำได้80 นาทีจริงๆนะครับบังเอิญค่ะสงกรานต์ที่ผ่านมาเห็นกันแดดหลอดบิ๊กบึ้มของคุณอิงในงานอีเวนต์หลายๆงานคนอื่นเขาฉีดน้ำคุณอิงฉีดกันแดดค่ะคือถ้าเกิดใครติดตามคอนเทนต์ของเรานะครับจะเห็นเลยว่าทีมอิงกุได้แบกกันแดดตัวนี้ไซส์ลูกวัวนะครับไปทั่วกรุงเทพเลยแจกจ่ายให้คนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติใช้เล่นน้ำกันเลยนะครับรับประกันเลยว่าโดนสาดน้ำแรงแค่ไหนเนี่ยกันแดดก็ไม่ไหลไม่เยิ้มแน่นอนนะครับคือตัวนี้อิงใส่ฟิลเตอร์กันแดดมาให้8 ตัวจุกๆเลยนะครับเยอะกว่าปีที่แล้วแล้วก็ใส่แต่ตัวดีๆทั้งนั้นเลยมีฟิลเตอร์รุ่นใหม่ตัว Tenasorb M Tenasorb S Juvenile T150 นะครับมีตัวรุ่นเก่า Octochlorine Homosalate Evobenzone แล้วก็ Octisalate เข้ามาเสริมแล้วก็ยังใส่ฟิลเตอร์ Mineral ตัว Titanium Dioxide มาให้ด้วยนะครับทดสอบค่า SPF บนจานแล้วก็ผิวมนุษย์จริงมาแล้วนะครับส่วนผสมตัวนี้ดีกว่าสูตรที่แล้วอีกนะครับเพราะว่าอิงเพิ่มส่วนผสมตัวฮีโร่ตัวใหม่มาชื่อว่า Aqua Tide 5000 BG นะครับเขาวิจัยจึ้งมากจนได้รางวัลเหรียญทองเลยนะครับในงาน In Cosmetic Award เป็นงานเคมีเครื่องสำอางที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยตัวนี้เขาบอกว่าสามารถช่วยกระตุ้นการสร้างเซรามายธรรมชาติของผิวเราได้นะครับทำให้ผิวมีความแข็งแรงมากขึ้นอีกอย่างหนึ่งที่เด่นมากๆเลยก็คือน้องเนี่ยมีงานวิจัยที่ทำบนผิวมนุษย์จริงเลยนะครับชี้ว่า
สามารถช่วยลดอาการระคายเคืองแล้วก็อาการแพ้จากฝุ่น PM 2.5 แล้วก็ปัจจัยกระตุ้นต่างๆที่ทำให้เกิดการแพ้ในผิวมนุษย์ได้นะครับตัวนี้อิงใส่มาเพราะว่าเขามีงานวิจัยที่ชี้ว่าแสงแดดกับฝุ่นเนี่ยสร้างความเสียหายให้กับผิวแบบทวีคูณเลยหรือว่าที่เราเรียกว่า synergistic effect นะครับคือฝุ่นเดี่ยวๆก็แย่แล้วนะครับแสงแดดเดี่ยวๆก็แย่เช่นกันแต่ว่าเมื่อฝุ่นกับแสงแดดมาเจอกันเนี่ยมันกลายเป็นว่า1 บวก 1 เท่ากับ 5 เท่ากับ 10 ไปเลยนะครับก็เลยใส่มาในขั้นตอนกันแดดเพราะว่าคิดว่ามันเป็นไอเดียที่ดีมากๆส่วนผสมอื่นๆล่ะคะที่ดีอยู่แล้วยังใส่มาเหมือนเดิมไหมคะเหมือนเดิมเลยครับมีตัว encapsulated Zika หรือว่าสารสกัดจากใบบัวบกไทยที่เรานำไปกักเก็บในรูปแบบพิเศษนะครับทำให้ช่วยต้านอนุมูลอิสระได้ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็มี Lycoshield HEV Melanin ตัวนี้สามารถช่วยกันแสงสีฟ้าได้เช่นกันนะครับวันนี้ภารกิจใน lab เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะวันนี้ไปบรรจุแล้วก็เอาไปให้พนักงานที่ออฟฟิศใช้กันนะครับจากจะฟังฟีดแบ็กของทุกคนเหมือนกันว่าชอบไม่ชอบอะไรยังไงนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่เข้ามาทำ lab work กับอิงในวันนี้นะครับถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกด like subscribe แล้วก็แชร์ให้พวกเราด้วยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณแค่อิงเนี่ยได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในช่วงเพื่อนทุกคนแล้ววันเราเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย